วัสดีครับ อุ้ยอุ้ย A few moments later. เราทำไมไม่ใช่กู โยง แล้ววะ ใครผ่านโยงมาก ใครใคร กูไม่รู้ ผ่านโยงบ้าง ก็อยู่กับพิซซ่าคนสุดท้ายก็อยู่กับพิซซ่า โยมหยุดพูดโยมหยุดพูด คนสุดท้าย โยมหยุดหยุดโยมเงียบๆมันนึกมาดิ ใครผ่านโยงบ้างบอกกันมา โยมเงียบๆกัน ถ้าพี่ไม่เชื่อผมจะไม่ให้พี่มีขนมด้วยแล้ว โยมเงียบๆกูหลอกไม่ไหวแล้วกูหลอกกินบ้านไม่ไหวแล้ว พี่ทำมาเล่นที่บ้านแล้วจะฟ้องแม่